ไปรับซื้อตะเกียงนะครับตะเกียงไทยบ้านเราตะเกียงฝรั่งตะเกียงอะไรต่างๆเนี่ยส่งมาให้ไปให้ดูได้เลยนะทางข้อความทางไลน์นะครับให้ดูนะครับยิ่งสภาพสวยๆแบบนี้นะราคาสูงนะครับสภาพดีๆเก็บไว้ดูรักษาอย่างดีเจ้าของหวงอะไรเงี้ยตะเกียงจะยิ่งดูดีนะครับส่วนถ้าตากแดดตากฝนก็อีกราคาหนึ่งลดหย่อนลงมานิดหนึ่งราคาเป็นไปตามความหายากนะครับซื้อรุ่นที่ไปต้องการนะไม่ได้ซื้อทุกรุ่นนะครับบางท่านเข้าใจผิดซื้อทุกรุ่นไม่ใช่นะครับบางรุ่นก็ไม่ได้สะสมไม่ได้เล่นนะแต่รุ่นที่เล่นเนี่ยเห็นในข้างหน้าเนี่ยนะครับซื้อแน่นอนส่งมาได้นะครับที่ไลน์ CHON MET และเบอร์ 0955621992 ครับ